ท่องโลกกว้างผ่านงานหนังสือและอินไปกับทุกตัวอักษรผ่านมุมมองของผู้คนนี่คือเล่มนี้ที่โลกรีดรายการที่จะพาตะลุยงานหนังสือทั่วโลกและหยิบหนังสือไทยที่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมาร่วมพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องมีหลายเรื่องที่อยากให้ฟังเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกดติดตามและแพ็คกระเป๋าตามเรามาได้เลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมยังอยู่ที่งานไทเป International Book Exhibition 2026 ที่ไต้หวันครับอยากจะพาทุกคนเดินไปสำรวจบรรยากาศภายในงานกันบ้างว่านอกจากโซนของคูหาไทยหรือว่าคูหาของสำนักพิมพ์ใหญ่ๆแล้วเนี่ยภายในงานนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรอีกบ้างบูธนี่น่าสนใจนะครับมองจากภายนอกเนี่ยเหมือนกับเป็นร้านขายชาเลยไหนลองเข้าไปดูกันหน่อยบูธนี้นะครับเป็นของบริษัท Vima House นะครับคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่นค่อนข้างเยอะเลยถ้าดูจากบูธก็คือจะเห็นนะครับว่าเขาพยายามออกแบบให้มีความมินิมอลเรียบง่ายมากๆสำนักพิมพ์นี้นะครับเขาเน้นไปที่การทำหนังสือของนักเขียนท้องถิ่นครับซึ่งก็มีเนื้อหาหลากหลายมากๆเลยตั้งแต่ศิลปะพื้นบ้านปรัชญาจิตวิทยาไปจนถึงกลุ่มที่เป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าแนวท่องเที่ยวบันทึกการเดินทางก็มีเหมือนกันครับหลังจากที่เดินสำรวจรอบๆแล้วผมเจอหนังสืออยู่เล่มนึงครับเลยหยิบมาอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีลูกเล่นอยู่นะครับเพราะว่าท่อนบนกับท่อนล่างเนี่ยแบ่งส่วนกันอย่างชัดเจนตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันเปิดอ่านยังไงสรุปคือท่อนบนเนี่ยจะเป็นตัวอักษรส่วนท่อนล่างของหนังสือนะครับจะเป็นภาพประกอบครับต้องเปิดดูควบคู่กันไปแบบนี้เลยในบูธนี้นะครับเขามีพื้นที่สำหรับการเทอราปีด้วยนะครับพี่คนนี้เขากำลังสาธิตการบำบัดด้วย Singing Bowl ครับหรือที่หลายคนมักจะเรียกกันว่าขันทิเบตมันคือศาสตร์ที่ใช้เสียงมาช่วยเยียวยาร่างกายและจิตใจครับโดยเขาจะใช้ไม้เคาะวนรอบขันให้เกิดเสียงกังวานแล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับศาสตร์นี้ก็กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยเชื่อกันว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นคลื่นเสียงที่ส่งผลต่อสมองโดยตรงซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายจิตใจสงบขึ้นและช่วยลดความเครียดได้ด้วยครับส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าหลังจากที่ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเสียงที่สงบมากๆเลยจริงๆครับเราไปที่บูธต่อไปกันเลยครับและนี่ก็คือ Taiwan Panorama นะครับเป็นนิตยสารที่เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมในไต้หวันนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าน่าสนใจแค่ไหนโอ้โหเข้ามาปั๊บนี่คือประวัติศาสตร์ของนิตยสาร Panorama นะครับตั้งแต่ยุคแรกที่เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 1976 ไล่มาเรื่อยๆนะก่อนที่จะใช้ชื่อว่า Taiwan Panorama เรื่อยมาปุ๊บโอ้โหคอนเทนต์หลากหลายน่าสนใจมากๆนะครับและนี่ครบรอบ50 ปีแล้วนะครับนี่ฉบับครบรอบ50 ปีและจะบอกว่าที่พิเศษมากๆที่ผมเพิ่งรู้เลยนะเขามีนี่ครับทุกคน Taiwan Panorama เวอร์ชั่นภาษาไทยแจกฟรีด้วยนะครับคือถ้าเป็นเวอร์ชั่นออนไลน์เนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นเล่มแบบนี้ก็เข้าไปที่นี่เขาเขียนบอกไว้นี่แจกฟรีที่สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปกรุงเทพครับไปหาได้เลยโอ้โหอันเพลินภารกิจของนิตยสารเจ้านี้นะครับเขาอธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับว่าต้องการจะนำไต้หวันออกไปสู่สายตาชาวโลกทำให้โลกได้รู้จักกับไต้หวันมากขึ้นครับตอนนี้ก็เผยแพร่ไปมากกว่า100ประเทศแล้วนะครับโดยเนื้อหาข้างในของนิตยสารเนี่ยจะพาเราไปรู้จักกับไต้หวันในหลากหลายมุมมองมากๆเลยตั้งแต่เรื่องของสังคมที่ทำให้เราเข้าใจว่าคนไต้หวันเขามีวิถีชีวิตแบบไหนไปจนถึงเรื่องวัฒนธรรมประเพณีอาหารงานศิลปะงานสร้างสรรค์ที่บางทีเราอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อนก็ได้ในแง่หนึ่งนะครับมันก็เหมือนทำให้เห็นประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคอยู่นะครับว่าไต้หวันเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์ต่อวงการการศึกษาประวัติศาสตร์มากๆเลยครับใครที่กำลังจะไปเที่ยวไต้หวันนะครับก็เข้าไปดูเป็นไกด์ไลน์ได้เหมือนกันนะครับนี่เลยเขามีเว็บไซต์ด้วยนะครับทุกคนลองเข้าไปดูนะครับเจ้าหน้าที่ที่บูธเองนะครับก็น่ารักมากๆเลยครับเขาตั้งใจอธิบายข้อมูลละเอียดเลยคอยดูแลพาไปดูนั่นดูนี่ก่อนที่จะออกมานะครับเขาก็ให้ของฝากติดไม้ติดมือมาเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนโดยรวมผมรู้สึกประทับใจมากๆนะครับแม่ประทับใจตรงนั้นของฝากนี่แหละครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในงานหนังสือที่นี่นะครับก็คือหลายๆบูธเขาจะมีพื้นที่สำหรับให้นักเขียนมามีตแอนด์กรีตกับนักอ่านโดยตรงในบูธของตัวเองเลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้พื้นที่เวทีกลางหรือว่าเวทีใดๆนะครับซึ่งขนาดก็จะขึ้นอยู่กับว่าบูธนั้นเนี่ยมีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนบางบูธที่พื้นที่ใหญ่นะครับก็จะมีพื้นที่จัดกิจกรรมตรงนี้มากหน่อยแต่ว่าสมมติว่าถ้าพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากก็อาจจะจัดเป็นบุ๊กทอล์กเล็กๆที่มีคนมานั่งฟังประมาณ5 คน10 คนครับแบบนี้เลย กิจกรรมพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งซิกเนเจอร์ของงานหนังสือในครั้งนี้เลยนะครับเพราะว่ามันทำให้งานหนังสือเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ของการแลกเปลี่ยนความคิดที่นักเขียนนักอ่านและคนในวงการสามารถมานั่งคุยนั่งแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้จริงๆ
หลังจากนั้นครับผมก็เดินมาเรื่อยๆแล้วเจอกับโซนนี้ครับดูทรงแล้วเนี่ยก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสิ่งแรกที่สะดุดตาเลยนะครับก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางโซนครับทำให้เรารู้ว่ารอบๆเนี่ยต้องเป็นโซนมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับศาสนาแน่ๆถ้ามองดูรอบๆนะครับก็จะเห็นว่าภายในคูหาเนี่ยก็จะมีพระหรือว่านักบวชมาร่วมออกบูธด้วยครับบอกแล้วว่าในงานนี้เนี่ยหลากหลายมากจริงๆนะทุกคนนอกจากมีบูธศิลปะบูธธุรกิจบูธเด็กล่าสุดเจอบูธพระอ่ะลองเข้าไปดูกันหน่อยที่นี่มีซิงกิ้งโบอีกแล้วครับแต่เป็นโอ้โหสุดยอดซุปเปอร์บิ๊กโบนะครับใหญ่มากตอนแรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรแต่พอเขาเดินมาบอกว่ามันคือซิงกิ้งโบถึงขั้นร้องอ๋อแรงมากด้วยนะครับเพราะไม่คิดว่ามันจะมีซิงกิ้งโบที่ใหญ่ขนาดนี้ครับบูธก่อนหน้าที่ไปมาเนี่ยนะฮะดูเล็กไปเลยหลังจากนั้นนะเขาก็ชวนผมไปลองสาธิตผมจะต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ข้างในขันที่เบสนี้นะฮะแล้วเขาก็จะใช้ค้อนใหญ่เบิ้มเลยนะครับคล้ายๆกับไม้ตีค้องในวัดนะครับเอามาตีแล้วเสียงก็จะดังกึกก้องลองจินตนาการดูนะครับเสียงมันจะก้องรอบตัวเราเหมือนคลื่นเสียงเนี่ยมาโอบล้อมทั้งตัวเลยซึ่งก็รู้สึกสงบจริงๆนะครับผมลองทำจิตใจให้ผ่อนคลายเหมือนกับที่เขาบอกแล้วก็ซึมซับบรรยากาศตรงนั้นอยู่สักระยะเลยทีเดียวและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่น่าสนใจในงาน Taipei International Book Exhibition นะครับเอาไว้ว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไปทอล์กกับใครคุยเรื่องหนังสือเล่มไหนไปดูกันเลยครับโอเคและนี่คือรายการเล่มนี้ที่โลกรีดนะครับนี่วันนี้นะครับอยู่กับพี่โกติอารัมบอยสวัสดีครับพี่ดอมสวัสดีทุกคนนะครับโอ้โหนี่คือรายการของเราเนี่ยครับปกติเราจะพูดถึงเรื่องหนังสือของคนไทยครับที่แปลขายลิขสิทธิ์ไปเป็นภาษาต่างประเทศครับซึ่งอย่างผมเองเนี่ยก็เพิ่งรู้มาไม่นานนี้ครับว่าหนังสืออีกประเภทหนึ่งที่มีแปลไปเป็นภาษาอื่นก็คือหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับแคคตัสเกี่ยวกับไม้ใบต่างๆนี่ผมแอบหยิบมาอันนี้เป็นเล่มไม้ใบส่วนในนี้เนี่ยเป็นแคคตัสแล้วทีเนี้ยผมก็ดันรู้อีกว่าโอ้โหในประเทศไทยเนี่ยมีบุคคลท่านหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดตัวท็อปของวงการด้านแคคตัสคือแบบอันดับหนึ่งไม่มีใครแบบเข้าเขาแล้วเยอะไปพี่ทอมเยอะไประดับเขาเป็นคนจัดงานแคคตัสไทยแลนด์ด้วยโอ้นี่แหละก็เลยจะต้องมาวันนี้สวัสดีครับพี่โก้ขอบคุณพี่ที่พี่ทอมให้เกียรติแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อีกมุมหนึ่งของหนูคือหนูเป็นคนที่ตอนที่หนูเกิดที่ฝรั่งเศสนะฮะตายแล้วหนูเกิดที่เมืองลียงอ๋ออะไรตูเปิดปักเลยฟองซิตูเปิดปักเลยฟองซิพูดอะไรอ่ะคุณสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ใช่ไหมครับยอกก็คือจริงๆแล้วหนูเป็นคนบ้านนอกนะพี่ทอมแล้วเราก็อยู่กับต้นไม้ใบหญ้ามาโดยตลอดครับทีนี้อยากฟังจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงพวกนี้ไหมพี่ไม่ครับเฉยโอเคผมจะลากันไปก่อนสวัสดีครับพี่ไปไหนก็ไปผมอยากรู้ไปใต้เดี๋ยวกูติดมาต้องไปใต้ไปอยากรู้ผมอยากรู้ว่าพี่มาเริ่มสนใจได้ไงเรื่องของเรื่องเนี่ยหนูออกรายการต่อยของเพชรแต้มสีชื่อว่าเป็นฟาร์มเพชรแต้มสีมาออกรายการในช่วงแปลกเฮต้าไม่น่าเชื่อก็คือเขาก็ให้ผู้ร่วมดำเนินรายการเนี่ยคนละ4 ต้นให้4 ต้นเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเคยเห็นตามพวกโลตัสบิ๊กซีแมคโครที่มันวางขายหัวแดงๆหัวชมพูอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกก็ไปวางไว้ใต้ต้นในหน้าที่บ้านของตรงเนามี74ก็ตัดวางไว้ผ่านไป2 เดือน3 เดือนน้ำก็ไม่ลดอะไรก็ไม่ให้ก็วางไว้ไม่ตายเว้ยเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ตายพี่ทอมมันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่เขาเลี้ยงแอสโตไฟตัมตัวนี้เขาก็นัดกันมากินหมูกระทะกันที่บ้านหนูเขาก็เดินรอบบ้านหนูเงี้ยเดินเขาก็ไปเห็นแคคตัสเขาก็ถ่ายรูปเขาเฮียของเฮียนี่แพงนะเนี่ยฮะแพงโอ้มันจะต้นละกี่สิบก็ต้อง60 80เต็มที่ก็120ตัวนี้มัน4,000เราก็บอกจริงไหมเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันแพงขนาดนั้นแล้วก็มองว่าของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้พี่ทอมมันจะมีค่าก็แต่เมื่ออยู่กับคนที่เห็นค่ามันเท่านั้นเราไม่ได้มองเห็นค่ามันเราก็ไม่รู้สึกว่ามันราคา4,000 5,000แล้วก็รู้สึกว่าเราควรให้คุณค่ากับเขานะแล้วก็เลยลองมาใส่ใจเขาก็นี่แหละ3-4 ต้นนี่แหละทีนี้ก็เริ่มนึกว่าถ้า4,000เนี่ยมันแพงเว้ยก็เลยบอกเขาว่ามึงเลี้ยงเป็นไหมเพราะเราเลี้ยงไม่เป็นไม่มีความรู้อะไรเลยเอางี้มึงเอาไปเลี้ยงให้เฮียก่อนสัก3 เดือนกูขอศึกษาหาความรู้แล้วเดี๋ยวกูไปรับลูกกลับคืนมาในช่วงจังหวะที่พี่โก้บอกว่าให้คนอื่นไปเลี้ยงนะแล้วเราศึกษาหาความรู้ไอ้ขั้นตอนศึกษาหาความรู้พี่โก้ทำยังไงบ้างเพราะว่าจากที่ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับพี่โก้เริ่มจากศูนย์เลยก็เข้าไปใน Facebook เป็นเพจแบบว่ามือใหม่หัดปลูกกระบองเพชรเพจนู่นเพจนี้เราก็
ติดตามประมาณ10 กว่าเพจทีนี้เวลาเรานอนเวลาทำงานเสร็จปุ๊บมานอนดูก็ถ่ายบางคนเข้ามาถาม ถ้าต้นแบบเนี้ยมันเกิดอาการนิ่มจะต้องทำยังไงคะ ครับ คนที่มีความรู้เขาก็จะเข้ามาตอบอ๋อมันเป็นแบบนี้แสดงว่าให้น้ำเยอะไปแล้วไม่ได้แดดอ๋อของหนูสีที่เป็นแบบนี้จากสีนี้มันเป็นไงหนูก็เลยรู้สึกว่าเริ่มไปศึกษาพี่ทอง ครับ เฮ้ยเริ่มรู้แล้วอ๋อมันเป็นไม้ที่ชอบแดดเราก็ศึกษาว่าอ๋อวิธีการขยายพันธุ์มันมีหลากหลายรูปแบบเสร็จปุ๊บเราต้องการตั้งสายพันธุ์ใหม่ๆต้องทำยังไงอ๋อผสมเกสร เดี๋ยวนะอะไรคือจุดเริ่มต้นให้พี่โก้รู้สึกว่าพี่อยากจะสร้างสายพันธุ์ใหม่ จุดเริ่มต้นเลยหนูต้องการการยอมรับ คือตั้งแต่เด็กหนูเป็นคนที่ถูกบูลลี่หนูเป็นคนที่ไม่ได้ถูกการยอมรับมาตั้งแต่เด็กเพื่อนผู้ชายไม่ให้เล่นด้วยอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบสิ่งที่มันฝัง เพราะฉะนั้นการที่เราจะตอบโต้คนเหล่านั้นไป มันไม่ได้ตอบโต้ด้วยกำลัง แล้วมันจะตอบโต้ด้วยความสำเร็จ ถ้าเราอยากได้รับการยอมรับจากในวงการแคคตัส ๆครับ หนึ่งคือเราต้องเป็นซัมวัน เราต้องเกิดมาเพื่อให้เขาได้จดจำ ครับ เกิดมาเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ก็เลยรู้สึกว่าโอเค การที่เราอยู่กับแคคตัสมันทำให้เราสงบขึ้น ถ้าเราอยากจะให้คนในวงการแคคตัสรู้จักเราต้องทำยังไง คนสวยถ้าอยากให้โลกรู้ว่าตัวเองสวยต้องทำยังไงพี่ ไปประกวดนางงาม ถูกต้องเหมือนกันแคคตัสอยากให้รู้ว่าเอ้ยมึงใส่ใจ มึงดูแลเอาใจใส่มึงจริงจังกับตรงนี้นะครับ เราต้องเลี้ยงไม้ประกวด ก็เริ่มมาจากเป็นแมวมองก่อน ครับ เป็นแมวมองเหมือนพจน์อานนท์ เหมือนอุ๊บวิริยะ อะไรอย่างเงี้ยก็นะครับ เราก็ไปดูตามสวนต่างๆ ไปตามจตุจักรไอจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจคือมันชื่อว่าโคลนเนรมิตก็คือ3 ต้นตอนนั้น1,000อยู่ในกระถางเดียวกันเลยเขาวางจิ้ม3 ต้นเราก็ซื้อมาแล้วก็มาแยกต้นไข่ต้นมันเป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยคือต้นไม้เนี่ยแคคตัสเนี่ยมันจะโผล่มันจะเติบโตเหมือนน้ำพุอ่ะพี่ ครับพี่ จะขึ้นมาตรงกลางแล้วก็แบะออก ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ทุกขี้เหร่มันจะไล่ลงไปอยู่ที่โคน ครับ ทีนี้มันปิ๊งสวยเลยแล้วไปประกวดได้รางวัลแม่งเหมือนมีใครมีเนรมิตให้มันอ่ะ ครับ จากขี้เหร่จากหน้าตาอย่างพี่ทอมอย่างเงี้ย ครับยอมครับยอม แล้วกลายเป็นมาริโอเมาเลอร์อย่างเงี้ย อ่า ซึ่งมันแบบเฮ้ยเนรมิตหรือเปล่าเนี่ย ครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าเนรมิตอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่แบบว่าโอเคในเมื่อเราเป็นแมวมองได้แล้ว ครับ แล้วทำไมเราจะเพาะพันธุ์ขึ้นมาเองไม่ได้ ก็เลยเริ่มมาผสม ครับ เกสร ครับซึ่งในขั้นตอนการเรียนรู้ต่างๆของพี่โก้ทั้งเรื่องการเพาะพันธุ์หรือว่าการแบบเจออะไรแปลกๆใหม่ๆแบบเนี้ยพี่โก้ไปศึกษาจากที่ไหนกันบ้างนอกจาก Facebook กรุ๊ปต่างๆอะไร อ่านห เงี้ นั ย งสือ ครับ หนังสือก็คืออย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ครับ แต่ว่าไม่ได้อ่านหนังสือทั่วไปนะไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสือเลย ครับ แต่เป็นคนชอบอ่านหนังสือกับเรื่องที่ตัวเองใส่ใจ ครับซึ่งอย่างพอพี่โก้บอกว่าอ่านจากหนังสือด้วย อันนี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้ EP นี้เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหนังสือแคคตัสครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นหนังสือแคคตัสที่คนไทยเขียนไงแต่ว่ามันมีแปลไปเป็นไต้หวัน อย่างอันเนี้ยผมเลยอยากถามพี่โก้หน่อยว่าผมให้พี่โก้ลองดูคืออย่างเล่มเนี้ยพี่โก้ว่าเป็นไงบ้างในมุมของพี่โก้พอที่เล่าทั้งเรื่องแบบ เคยผ่านตามาแล้วหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันสุดยอดมากนะฮะมันมีทุกสายพันธุ์เอางี้นะอยากรู้ว่าวงจรชีวิตของแคคตัส ครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงมันจนมาเป็นล้านแล้วก็กลับมาเป็นตัวอีกทีเนี่ย ครับ หนังสือเล่มนี้มีหมด ใช่เพราะว่าคือเล่มเนี้ยมันก็เล่าถึงตั้งที่มาของกระบองเพชร ใช่ ไม้อวบน้ำแคคตัสต่างๆ ซากุแลนด์ด้วย ใช่การปลูกการนั่นนี่นู่นการกราฟติ้งอะไรเงี้ยก็ ช้ำ มี หน่อ บอก กรา ค ฟ เพาะเมล็ดผสม ครับ เกสรมีหมด ใช่ซึ่งอย่างเล่มเนี้ยครับก็นักวิจารณ์หนังสือหลายคนก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นตำราที่สมบูรณ์แบบ The best มากๆเรื่อง อันนี้ The แคค best ตัส The best เลย แต่อย่างเนี้ยผมอยากถามพี่โก้หน่อยในมุมของคนที่เลี้ยงแคคตัสอะว่าคือตอนที่ผมรู้ว่าเล่มเนี้ยมีแปลเป็นไต้หวันนะสิ่งที่ผมงงคือทำไมเขาไม่แปลเองหมายถึงว่าทำไมเขาไม่เขียน เขาไม่เขียนเอง ทำไมไม่เขียนเองในเมื่อแคคตัสมันไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยประเทศอื่นก็มีแล้วพอมันเป็นตำ ฟิ รา ลิป ลัก ปิ ษ น ณะ ส์ เนี้ย อินโดอังกฤษ ใช่ อเมริกา ใช่ จีน แล้วทำไมเขาถึงต้องซื้องานหนังสือเกี่ยวกับแคคตัสจากประเทศไทยไปแปล อย่างหนึ่งที่หนูตอบโจทย์ได้เลยจากการที่หนูคุกคลีอยู่ในวงการแคคตัสคือ ครับ คนไทยเก่งมาก เพราะอะไรครับ คืออันดับแรกส่วนใหญ่ไม้พวกนี้จะชอบอากาศร้อน ครับ แล้วบ้านเราเป็นร้อนชื้น ครับ ถูกไหมฮะมันก็จะเป็นแบบว่าแค่ปรับภูมิทัศน์ปรับสภาพอากาศหน่อย ปกติเนี่ยวิธีการกราฟ วิธีการขยายพันธุ์มันมีเยอะแยะมากมาย อันนี้คือการกราฟ ครับ การกราฟก็คือนี่อันนี้หน่อ พี่แกะแบบนี้เลยเหรอ แกะได้เลย คือ
วิธีการขยายพันธุ์เนี่ย ก็คือผมตกใจอยู่คือไม่คิดว่าจะแบบแกะโชว์มาให้ดูแบบนี้ ใช่ เลย ใช่ อะ จะบอกว่าวิธีการขยายพันธุ์มันมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสายสะดือมันจะเป็นถ้าเป็นคนก็คือสายสะดือที่มากับแม่มัน ครับ เราจะตัดสายสะดือออก แล้วรอให้สายสะดือแห้งทาน้ำยาเลี้ยงรากหรือไม่ทาก็ได้ แต่อันเนี้ยถ้าเป็นไม้กราฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะรากมายากหน่อย ครับ แต่ไม่ใช่ไม่มานะมีโอกาสมาก็คือ50 ครับ ตาย50รอด50 ครับ เพราะฉะนั้นก็คือเอามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปชำพอรากมันออกตรงโคนเนี่ย ครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนต้นนี้เลยเขาเรียกว่าเป็นไม้โคลนก็คือโคลนนิ่งเนี่ย2ต้นเนี้มันจะเหมือนกัน ครับ โตขึ้นมามันจะเหมือนกันเลย มันคือไม้โคลนนิ่ง ครับผม แต่คนไทยก็เอามากราฟเพื่อจะผสมดอก ซึ่งนั่นแปลว่าคนไทยนี่เราก็คือมีทั้งความคิดสร้างสรรค์และการกล้าลองผิดลองถู ใช่ กทำให้เราเจอเทคนิควิธีหลายอย่าง ใหม่ๆคือจริงๆแล้วหนูบอกคนไทยเก่ง แต่ว่าพวกเนี้ยเขาก็เอามาจากต่างประเทศนะครับ ต้องเอามาจากเป็นประเทศต้นแบบที่เขาทำมาก่อนแต่คนไทยเอามาอัดแอป ครับ เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อจะให้มันแบบไวยิ่งขึ้น คือเราเห็นจากหนังสืออะมันก็เห็นประมาณนึงอะนะว่าเอ้ยมันทำอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าพอเราเอาความรู้จากหนังสือมาผสานกับการลองผิดลองถูกลองเองจริงๆอะมัน ครั จะ บ เห็นภาพมากขึ้ กิ น นน้ำได้ใช่ไหมพี่ ได้พี่โก้ทำเลยที่นี่แบบ หลอดตันเลย ไม่ใช่นะไม่ใช่หลอด โทษ ผมอยากว่าในมุมพี่โก้มองว่าการที่มีหนังสือจากคนไทยที่เล่าเรื่องแคคตัสแล้วแปลไปเป็นภาษาอื่นแบบเนี้ยมันจะส่งผลดีต่อแวดวงแคคตัสทั้งในระดับโลกและของไทยยังไงบ้าง มันดีอยู่แล้วพี่ทอมเพราะว่าหนึ่งคือระดับโลกก็รู้ณตอนเนี้ยหนูบอกเลยว่าเวลาคนไทยจัดงาน ครับ งานที่ใหญ่ๆ มันจะมีประมาณ3-4 งาน ประเทศไทยก็จะมีชื่อว่าแคคตัสแอนด์แซกูแลน ครับ อันนี้เป็นเวทีใหญ่ ครับ แล้วก็งานของหนูตอนแรกเนี่ยจริงๆต้องบอกว่างานของหนูเนี่ยเป็นงานที่แบบหนูไม่คิดว่ามันจะใหญ่แล้วก็เหมือนมีคนให้การต้อนรับขนาดนี้ ครับ คือหนึ่งหนูอยู่ในวงการเนี่ยมาเกือบ10 ปี หนูประกวดมาทุกเวทีพี่ทอมไม่มีเวทีไหนที่หนูไม่ได้รางวัลคนประกวดรู้เลยถ้าโกติมาแมงกวาดอีกแล้ว อันนี้เล่าหรืออวดนะฮะ อวด อวด เหมือนกับว่าพอเราทำไมเราไม่จัดงานเองวะ ครับ เราคล่ำวอร์ดในเวทีประกวดแต่ละเวทีเนี่ยมันจะมีการตัดสินที่แตกต่างกันไป ครับ เราก็รู้สึกว่าโอเคงั้น เราจะเอาข้อดีอันนี้ข้อดีอันนี้ข้อดีอันนี้ข้อดีนี้ ทั้งหมดมาโปะไว้ในงานของเรา ครับ ก็เลยจัดงานแคคตัสไทยแลนด์ ครับ มันเป็นแคคตัสไทยแลนด์เป็นแคคตัสที่ของคนไทยปีแรกอาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรบางคนอาจจะไม่เชื่อมือ แต่พอปี2ปี3เนี่ยปี4เนี่ยโอ้โหพี่ชาวต่างชาติมาแบบหนูกล้าพูดว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้คนภายนอกรู้จักวงการแคคตัสมากยิ่งขึ้น ครับผม หนูหวังว่าหนูไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นมันจะเป็นถ้าเป็นดิน มันจะสร้างความงอกงามมันจะเจริญชุ่มชื่นหนูไม่ได้หวังอะไรกับวงการ เพราะว่าอย่างหนูอยู่สวนหนูก็ขายของหนูอยู่แล้ว ครับ แต่ว่าหนูไปจัดงานอะไรเงี้ยหนูอยากให้วงการมันรันไปอยากให้คนภายนอกหนูเป็นเหมือนสะพานเป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้คนภายนอกรู้ว่าเอ้ยแคคตัสมันน่ารักนี่หว่า ครับ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย ดูพี่โก้มีความสุขมากเลยตอนเล่าเรื่องแคคตัส ใช่คือบางทีหนูอยู่กับมันแล้วหนูมีความสุขมากพี่มันหนึ่งมันได้อยู่กับตัวเองสองมันทำให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะ นี่คือมี มดไม่อยาก โอเค เนี่ยเขาเรียกว่ามดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอ ครับผม เดี๋ยวมดไต่พี่ทอมนั่นแหละหนูก็รู้สึกว่าหนูดีใจนะที่หนังสือเล่มนี้ มันเป็นของคนไทย ครับ ซึ่งมันมีอีกหลายเล่มนะครับ ผม พี่ๆที่เป็นของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอยากได้ ครับ แล้วก็หาแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบเล่มนี้ที่คือต่างชาติเอาไปถึงขนาดแบบ ครับ แปลเป็นภาษาไต้หวัน ครับผมทีเนี้ยผมเนี่ยอยากรู้ต่ออีกเมื่อกี้ที่พี่โก้บอกว่าในงานแคคตัสไทยแลนด์เนี่ยก็มีชาวต่างชาติมาเลือกซื้อด้วย อยากรู้ว่าพี่โก้เนี่ยขายออกไปต่างประเทศด้วยไหมครับ ขายแต่ของหนูเนี่ยหนูจะขายผ่านคนที่มีใบไซเตส ใบอันนี้มันคือยังไงครับ ใบไซเตสมันเป็นใบที่ค้าขายกันระหว่างประเทศคืออย่างที่บอกว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ครับ คุณเอาดินของประเทศอื่นเข้าบ้านเขาไม่ได้ ม แน่นอนแคคตัสเวลาจะส่งประเทศญี่ปุ่น จะต้องล้างรากแบบแบรูทก็คือดินติดไม่ได้เลย ครับ เอาไอ้ที่เป่าลมนะเป่าปื้ดดินออกแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็พึ่งไว้ ครับ แล้วก็ตัดรากแล้วก็ห่อแล้วก็ส่ง นั่นแปลว่าการที่เราจะส่งออกพืช ส่งออกแคคตัสไปต่างประเทศ ก็ไม่ได้ง่ายขนาด ไม่ นั้น ง่าย มันก็มี ไม่ง่าย ขั้นตอนหลายอย่าง การที่มีหนังสือเล่มเนี้ยที่มีรูปแคคตัสต่างๆ มากมายให้ดูอ่ะ
คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติสนใจแล้วก็อยากเห็นสิ่งนี้เนาะ ใช่ สำหรับสำนักพิมพ์และเอเจนซี่ต่างประเทศท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะซื้อลิขสิทธิ์ของเล่มนี้เนี่ยไปแปลเป็นภาษาตัวเอง ได้เลย ก็ได้เลย เพราะว่าหนูบอกเลยว่ามันครอบคลุมจักรวาลคือ ครับ ตั้งแต่หนูดูมาเนี่ยมันมีครอบคลุมจักรวาลตั้งแต่เป็นเกสร ครับ จนไปเป็นต้นเล็กๆ จนเอาหน่อมาช ครับ ำจนวิธีการกราฟวิธีการดูแลรักษาแล้วมีมีสายพันธุ์มันเอาเนี่ยที่หนูเอามายืนอันเนี้ย อันนี้ครับ เนี่ยแม่ ต่างๆมากมาย ทั้งหมด โอเค เนี่ยอยู่ในเล่มนี้หมดเลย ครับผม และยังมีอีกเป็นร้อยๆเป็นพันชนิดที่หนูไม่ได้มาวางตรงนี้ ครับนั่นแหละก็ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่อมรินเอเจนซี่ อ่าน นะครับนะก็คือเล่มนี้เนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์อมรินนะครับ น่ารัก แล้วเขาก็ มาก มีเอเจนซี่ของตัวเอง จริงๆแล้วต้องขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์นะ ครั ที่ บ อย่างหนึ่งคือมีช่องว่างเล็กๆทำให้วงการแคคตัสได้ไป ใช่เพ ต่อ ราะว่าเขาทำบ้านและสวนไง ใช่ก็คือมันมีงานบ้านแล้วตรวจหนูเคยได้รางวัล ครับ งานของอมรินทร์เนี่ยที่ ครั เขา บ จัดงานแคคตัสน่ะ ครับ มันมีงานประกวดแคคตัสบ้านแล้วตรวจหนูก็เคยไปได้รางวัล อืม อย่างที่บอกว่าคือขอบคุณที่เป็นช่องทางเล็กๆที่ทำให้หนังสือเหล่านี้มันได้ไปเผยแพร่ในทั่วโลก ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณภาวพลด้วยนะครับที่เป็นคนรวบรวมแล้วก็เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับหนังสือของคุณภาวพลเนี่ยนะครับนอกจากแคคตัสก็ยังมีอีกมากมายเลย เยอะ ที่เกี่ยวกับพืชต่างๆมากมายนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้ หลายเล่มก็ขายลิขสิทธิ์แปลไปโอ้ยเป็นหลายภาษานะครับวันนี้นะครับขอบคุณพี่โก้มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ โอ้นี่ยังมีเรื่องราวอีก100 ล้านพันเรื่องที่จะคุยกันนะพี่ ได้ น้อง ไว้ว่ากันอันเนี้ยพอแล้วฟุตเยอะแล้วพี่โก้ จริง เยอะเลยเดี๋ยวเราคุยกันต่อเดี๋ยวเราคุยกันต่อได้ โอเค นั่นแหละครับก็วันนี้นะครับขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วยนะครับที่สนับสนุนให้เราได้มีรายการที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือไทยในเวทีโลกแบบนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการเล่มนี้ที่โลกรีดสวัสดีครับ สวัสดีครับ